เป็นอาวุธที่รู้จักกันดีที่ปรากฏในสงครามมายาวนานเกือบทุกวัฒนธรรมในโลกใช้ดาบในช่วงหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์โดยช่างตีดาบจะตีดาบขึ้นมาโดยคำนึงถึงการใช้งานจริงเป็นหลักจึงต้องมีความคล่องตัวแต่ก็สามารถสร้างความเสียหายถึงชีวิตแก่คู่ต่อสู้ในสนามรบได้ดังนั้นดาบจึงควรมีน้ำหนักและความยาวที่เหมาะสมเพื่อให้ทหารใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ไม่ใช่กับดาบทั้ง8เล่มที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้เพราะดาบเหล่านี้จะมีขนาดที่ใหญ่หนักและยาวมากอีกทั้งยังตีขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะตัวอีกด้วยครับ 1. เหมาเต้าเหมาเต้าเป็นชื่อเรียกของดาบขนาดใหญ่หลายเล่มในประวัติศาสตร์ชาติจีนโดยดาบเหมาเต้าเป็นดาบสมัยใหม่ที่สร้างขึ้นในยุคสาธารณรัฐประมาณค.ศ. ที่ 1912 ถึง 1949 มีความยาวเฉลี่ยประมาณ 1.2 เมตรแม้ว่าดาบนี้จะไม่นิยมใช้ในศิลปะการต่อสู้ของจีนในปัจจุบันแต่ทหารก็ใช้ดาบนี้ในช่วงสงครามจีนกับญี่ปุ่นครั้งที่ 2ในช่วงทศวรรษที่ 1930 ถึง 1940 โดยประเภทของดาบใหญ่ชนิดนี้มีหลายเล่มเช่นหนึ่งในดาบใหญ่รุ่นแรกๆอย่างฉางเต้าที่ใช้ในสมัยราชวงศ์ถังมีความยาว 2.13 เมตรหรือจ้านหมาเต้าหรือดาบสับม้าดาบขนาดใหญ่ที่น่าเกรงขามที่ส่วนใหญ่นำมาใช้ในระหว่างปี 1129 ถึง 1141 เป็นอาวุธต่อต้านทหารม้าซึ่งออกแบบความยาวของใบมีดมาให้เหมาะกับการฟันม้าของศัตรู 2. โอดาจิโอดาจิเป็นดาบของญี่ปุ่นที่ถูกใช้โดยซามูไรในช่วงยุคคามาคุระประมาณปี 1185 ถึง 1333 มีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 2.2 ถึง 14.5 กิโลกรัมยาว 90.6 ถึง 337 เซนติเมตรนักประวัติศาสตร์ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าอาวุธที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ถูกนำเข้าสู่สนามรบได้อย่างไรแต่หลายคนคิดว่าซามูไรผูกดาบเล่มนี้ไว้ที่หลังหรืออาจจะมีคนรับใช้คอยถืออาวุธเคียงข้างไปในสนามรบด้วยโอดาจินั้นพบได้น้อยกว่าคาตานะที่มีชื่อเสียงมากกว่าแต่พิสูจน์แล้วว่าดาบใหญ่นี้มีประโยชน์ในการสังหารม้าศัตรูซึ่งคล้ายคลึงกับดาบฉางเต้ากับจ้านหมาเต้าของจีนนอกจากจะเป็นอาวุธร้ายแรงแล้วชาวญี่ปุ่นในยุคกลางยังถวายโอดาจิแก่เทพเจ้าที่ศาลเจ้าชินโตด้วยโดยดาบเล่มนั้นคือโนริมิสึดาบโอดาจิที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นในปี 1446 และมีความยาว 377 เซนติเมตรหรือ 3.77 เมตรและมีน้ำหนักมากถึง 14.5 กิโลกรัม 3. โอ๊กช็อตประเภทที่ 12Aนักวิชาการเอวาร์ด โอ๊กช็อตจัดประเภทดาบยุคกลางออกเป็นหลายประเภทหนึ่งในประเภทดาบที่ใหญ่ที่สุดคือประเภทที่ 12A ในยุคกลางดาบประเภทนี้ถูกเรียกว่าดาบใหญ่หรือดาบแห่งสงครามที่มีขนาดใหญ่กว่าดาบของอัศวินทั่วไปในสมัยนั้นโดยสันนิษฐานว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือเกราะข่ายหรือเกราะโซ่ถักทหารจะใช้ดาบเล่มนี้ในศตวรรษที่ 13 ถึง 14 โดยมีลักษณะเป็นดาบที่มีด้ามจับ2มือและใบมีดที่แบนกว้างและเรียวเท่ากันโดยขณะเช่นนี้ทำให้ดาบมีประโยชน์หลากหลายมากเช่นมีความสมดุลระหว่างการฟันทหารราบที่สวมเกราะเบาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว 4. โอ๊กช็อตประเภทที่ 13A ประเภทดาบของโอ๊กช็อตที่มีขนาดใหญ่ไม่เหมือนใครอีกประเภทหนึ่งในยุคกลางคือประเภทที่ 13A ได้รับความนิยมสูงสุดในเหล่าอัศวินในช่วงศตวรรษที่ 13 ถึง 14 แต่ผลงานศิลปะในยุคนั้นบ่งบอกว่าบรรดาอัศวินใช้ดาบเล่มนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 12 จนถึงปลายศตวรรษที่ 15 อันที่จริงดาบประเภทนี้คล้ายคลึงกับประเภทที่ 12A ถึงขนาดที่แต่ก่อนโอ๊กช็อตเคยจัดให้เป็นดาบประเภทเดียวกันแต่ภายหลังแยกออกเป็นคนละประเภทเนื่องจากประเภทนี้จะมีสัดส่วนที่ใหญ่กว่าวัดความยาวแค่ด้ามจับเพียงอย่างเดียวก็ยาว 6.5 ถึง 10 นิ้วแล้วเมื่อรวมความยาวใบดาบจะมีความยาวเฉลี่ย 94 ถึง 102 เซนติเมตรนักวิชาการเชื่อว่าดาบใหญ่โอ๊กช็อตประเภท 13A มีต้นกำเนิดในเยอรมนีเนื่องจากมีใบมีดและด้ามจับที่ยาวสอดคล้องกับดาบใหญ่ของอัศวินที่ปรากฏบ่อยครั้งในเยอรมันราวศตวรรษที่ 14 รวมถึงผลงานศิลปะสเปนและอังกฤษด้วย 5. เคลมอร์หรือสกอตติชเคลมอร์เป็นดาบ2มือชนิดหนึ่งของสกอตแลนด์โดยต้องถือด้วยมือทั้งสองข้างจับแบบไขว้กัน
อาวุธใหญ่ขนาดนี้มีชื่อเสียงในช่วงสงครามอิสรภาพของสกอตแลนด์และสงครามระหว่างกลุ่มต่างๆจะพบเห็นได้ทั่วไประหว่างปี 1400 ถึง 1700 ซึ่งในสมรภูมิคิเลแคลงกี้ในปี 1689 จะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่มีการใช้เคลมมอร์อย่างแพร่หลายโดยดาบนี้ในยุคแรกจะดูแตกต่างจากประเภทอื่นๆเนื่องจากเมื่อวัดแล้วจะมีขนาดที่เล็กกว่าและไม่ออกแบบด้ามจับให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันเป็นเอกลักษณ์ที่เหมือนกับด้ามไม้กางเขนมีความยาวเฉลี่ย 140 เซนติเมตรและด้ามจับยาว 33 เซนติเมตรดาบเคลมอร์ที่ใหญ่ที่สุดนั้นสามารถหนักได้ถึง 2.5 กิโลกรัม 6. สเวย์แฮนเดอร์สเวย์แฮนเดอร์เป็นดาบ2มือขนาดใหญ่ที่ใช้เป็นหลักในช่วงศตวรรษที่ 16 พัฒนามาจากดาบยาวของยุคกลางตอนปลายมีความยาวตั้งแต่ 114.5 ถึง 199 เซนติเมตรใบดาบยาวของสเวย์แฮนเดอร์สามารถกระแทกเสาหรือผ่าครึ่งเสาออกได้อย่างง่ายดายด้วยความร้ายกาจเช่นนี้จึงมีเพียงทหารที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งอย่างแลนสเนกของเยอรมันเท่านั้นที่สามารถจัดการกับอาวุธที่ทรงพลังเช่นนี้ดังนั้นดาบเล่มนี้จึงกลายมาเป็นอาวุธที่โดดเด่นของแลนสเนกตั้งแต่ยุคของจักรพรรดิมักซิมิลิอานที่ 1และระหว่างสงครามอิตาลีในปี 1494 ถึง 1559 โดยทหารจะใช้ดาบนี้ต่อสู้กับพลหอกของฝ่ายตรงข้ามอันที่จริงรูปแบบที่ได้พัฒนามาของดาบเล่มนี้จะมีคุณลักษณะของอาวุธค้ำถ่อมากกว่าดาบเนื่องจากขนาดและน้ำหนักที่ใหญ่จึงไม่ได้พกไว้ในฝักแต่จะพาดไว้บนไหล่เหมือนง้าวมากกว่ารวมทั้งมีระยะและพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นด้วย 7. เฟรมมาดดาบเล่มนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับสเวย์แฮนเดอร์มากต่างกันเพียงใบดาบที่มีลักษณะอยากเป็นลูกคลื่นคล้ายกับเปลวไฟเท่านั้นซึ่งจะมีข้อดีก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามปัดป้องการโจมตีจากดาบเล่มนี้จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ไม่พึงประสงค์สามารถกระจายแรงกระแทกได้ดีกว่าจึงมีโอกาสหักน้อยกว่าป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามจับใบดาบระหว่างการต่อสู้ได้ส่วนประสิทธิภาพในการตัดฟันจะไม่ได้แตกต่างจากใบดาบแบบตรงทั่วไปสามารถสร้างความเสียหายได้เทียบเท่ากับดาบอื่นๆโดยเหล่าทหารรับจ้างแลนสเนกมักจะถือดาบที่ไม่เหมือนใครเล่มนี้ในการสู้รบไปทั่วเยอรมนี 8. ดาบแบริ่งดาบแบริ่งหรือดาบแบกหรือดาบสวนสนามเป็นดาบที่มีวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างจากดาบอื่นๆที่ได้กล่าวมาโดยตำนานความเชื่อว่าทหารใช้ดาบเล่มนี้ในการต่อสู้จริงแม้จะมีขนาดใหญ่ก็ตามแต่ในความเป็นจริงแล้วทหารจะใช้ดาบเล่มนี้ในขบวนพิธีการเท่านั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการต่อสู้หรือใช้งานจริงถือเป็นหนึ่งในประเภทของดาบพิธีการขนาดใหญ่เถอะทะหนักตั้งแต่ 4.5 ไปจนถึง 6.8 กิโลกรัมนอกจากนี้ยังมีการตกแต่งดาบอย่างหรูหราสำหรับให้ตุลาการหรือราชองครักษ์แบกระหว่างขบวนพาเหรดเพื่อแสดงถึงอำนาจความมั่งคั่งสถานะทางสังคมของผู้เป็นนายและเนื่องจากใช้อาวุธเป็นพิธีการจึงสร้างความเสียหายจริงจังได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วยุโรปตั้งแต่ช่วงต้นของยุคกลางจนถึงปลายศตวรรษที่ 18 เป็นอย่างน้อย